ด็กหญิงทัชรัตน์ยันยงการศิริโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรจน์ปทุมวันค่ะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับด้วยนะครับ